คือหมายเลข2นะคะกับ Singing for Kids รุ่นอายุไม่เกิน8ปีค่ะใช่แล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้สุดร้องเราก็น่าจะพร้อมกันแล้วน้องมิจ๊ะโอเคไหมค่ะโอเคไหมพร้อมแล้วเนาะหมายเลข2เด็กชายสุภัสสินชัยรักษ์นะคะขอเสียงประมือเป็นกำลังใจให้กับน้องหมายเลข2ด้วยค่ะสู้ๆดังๆลูกดอกตะวันตะลุกตะลุก